你看见我的小猫了吗？ พี่เห็นลูกแมวของหนูไหมคะ 小猫在椅子上， ลูกแมวอยู่บนเก้าอี้ 小狗呢？ ลูกหมาล่ะ 它在桌子下面。 มันอยู่ใต้โต๊ะ 桌子上有什么？ บนโต๊ะมีอะไรคะ 桌子上有一台电脑。 บนโต๊ะมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง 你看见我的杯子了吗？ พี่เห็นแก้วน้ำของหนูไหม 你的杯子在电脑后面。 แก้วน้ำของน้องอยู่หลังคอมพิวเตอร์